วันหนึ่งเนี่ยผมเจอปัญหาเนี่ยในการซ่อมรถมากมายนะแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งสำหรับเพื่อนสมาชิกนะที่ถามเข้ามาเนี่ยผมก็แหมเอาเป็นว่าผมจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับคืออย่างน้อยฮะถ้าจะซ่อมรถเองเนี่ยจะต้องมีครีมล็อกนะครับไอตัวเครื่องมือลัดเพลาเนี่ยมันอาจจะทำยากนะครับมันเกินความสามารถของใครบางคนนะครับก็ลองใช้ครีมล็อกดูนะแต่ถ้าไม่มีครีมล็อกนะครับก็ใช้เชือกนะครับใช้เชือกนะฮะสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถและเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวในการเปลี่ยนหัวเพลาขับนะครับโดยใช้เครื่องมือไม่กี่อย่างนะครับใช้ครีมล็อกก็ได้นะฮะแล้วก็สกุไลหรือว่าไขควงแบนนะครับแล้วก็กรรไกรค้อนนะครับในการเปลี่ยนยางในการเปลี่ยนหัวเพลาขับแล้วก็ยางหุ้มเพลาขับตัวในนะครับมีครีมทางอีกอันหนึ่งนะครับก่อนอื่นเลยจะต้องมีการถอดหัวเพลาขับลงมานะครับซึ่งในการถอดหัวเพลาขับลงมาเนี่ยตัวของหัวเพลาขับมันมีเสียงดังนะดังก๊อกนะครับเราก็ควรจะจัดการเปลี่ยนหัวเพลาขับนะครับตัวหัวเพลาขับของ Nissan Terna นะครับ J32 นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง MR20DE นะครับเป็นรหัสเครื่องของเขานะครับเครื่อง J32 จะมี2ตัวนะตัวที่เป็นเครื่อง V6 แล้วก็เครื่อง4สูบนะตัวนี้เป็นเครื่อง4สูบนะครับอาการของเขาอย่างที่ผมว่าข้างต้นก็คือเวลาเลี้ยวมันมีเสียงดังนะครับเราก็จัดการเปลี่ยนตัวหัวเพลาขับนะครับหัวเพลาขับเนี่ยจะเป็นหัวเพลาขับใหม่นะครับส่วนยางหุ้มเพลาตัวไหนเราก็ควรเปลี่ยนออกไปเพราะว่ามันเสื่อมสภาพนะครับถ้าทิ้งไว้นานเนี่ยมันจะเกิดตัวของลูกปืนเพลาขับตัวไหนได้รับความเสียหายได้นะครับฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนจาระบีด้วยนะฮะแล้วก็เปลี่ยนยางหุ้มเพลาด้วยนะครับสืบเนื่องมาจากมี FC นะครับเขาถามเข้ามาแล้วก็ให้ผมทำเครื่องรัดยางเครื่องรัดเหล็กรัดยางหุ้มเพลานะครับซึ่งผมไม่มีเวลาจริงๆนะครับผมไม่มีเวลาที่จะทำแจกให้นะครับเอาเป็นว่าผมเอาเครื่องมือที่มีอยู่ทั่วไปนะครับมาสาธิตให้ใช้เครื่องมือตัวนี้ดีกว่านะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องซื้อเครื่องมือรัดตัวเหล็กรัดยางหุ้มเพลานะครับตัวนั้นก็คือครีมล็อกนะครับครีมล็อกก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าตัวครีมล็อกเนี่ยต้องใช้คู่กับไขควงแบนนะหรือว่าสกุไลแบนนะครับตัวนี้ผมจะใส่ยางหุ้มเพลาเข้าไปก่อนนะครับตัวหุ้มเพลาตัวในเนี่ยจะเป็นผมเรียกเขาว่าเป็นยางหุ้มเพลาสามเหลี่ยมนะครับเพราะว่าข้างในจะเป็นสามเหลี่ยมเป็นขยักสามเหลี่ยมนะครับคือถ้าเราพูดอย่างนี้เนี่ยร้านอะไรเขาจะรู้เรื่องนะครับยางหุ้มเพลาตัวในที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ตัวหุ้มเพลายางหุ้มเพลาตัวนอกเนี่ยจะเป็นตัวกลมนะครับฉะนั้นจะใส่กันสลับกันไม่ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะเวลาใส่เข้าไปเนี่ยเราจะต้องใส่ตัวลูกปืนเข้าไปนะครับลูกปืนมันจะมีฝั่งที่เข้าข้างในกับเข้าข้างนอกนะครับ ค
ควรระวังอีกเรื่องหนึ่งนะครับในการใช้ครีมล็อกนะครับระวังเหล็กรัดยางหุ้มเผาขาดนะครับเพราะว่ากำลังที่เราโน้มลงมาเนี่ยมันมีกำลังที่เยอะมากๆนะครับไอตัวเหล็กรัดยางหุ้มเผาเนี่ยมันมีขนาดบางนะครับมันไม่ได้หนามากมายนะครับมันจะขาดได้นะครับฉะนั้นน้ำหนักก็ควรจะพอดีนะครับเมื่อน้ำหนักพอดีเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเหล็กรัดเนี่ยรัดยางหุ้มเผาได้แนบสนิทนะครับที่สำคัญเนี่ยมันจะไม่ทำให้จาระบีเนี่ยมันกระเด็นออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็น้ำมันก็ไม่เข้ามาข้างในนะนี่มันก็กันในระบบของมันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าน้ำเข้ามาในระบบของตัวจาระบีเนี่ยมันจะทำให้จาระบีเสื่อมสภาพและเกิดสนิมอยู่ข้างในนะครับถึงแม้ว่าตัวจาระบีเนี่ยมันจะมีความลื่นของตัวจาระบีนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อเสียเหมือนกันเวลาเราไม่ได้ใช้รถเนี่ยตัวจาระบีเนี่ยมันจะนอนนิ่งเป็นไขนะครับพอเราขับรถไปเนี่ยมันจะถูกเหวี่ยงนะเหวี่ยงไปมาอยู่ข้างในตัวยางหุ้มเผานะครับแล้วก็เมื่อมันเกิดการเหวี่ยงนะเกิดการเสียดสีของตัวลูกปืนเผาขับหรือว่าตัวเผาขับเนี่ยมันจะเกิดความร้อนแล้วมันก็จะทำให้จาระบีเนี่ยหลอมละลายกลายเป็นค่อนข้างจะเป็นของเหลวนะครับแต่มันไม่ได้เป็นน้ำเลยทีเดียวมันอาจจะเป็นครีมนะคือตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเนยนะครับเป็นจาระบีเนี่ยมันจะคงสถานะของมันแบบคล้ายๆกับเนยนะครับแล้วก็พอมันเจอความร้อนและเจอการเหวี่ยงของตัวเผาเนี่ยมันก็จะเริ่มกลายเป็นครีมนะตีเป็นครีมเหมือนเราตีนมนะหรือเราคนนมนะครับมันก็จะเริ่มกลายเป็นค่อนข้างจะเป็นของเหลวนะมันก็จะแทรกซึมไปทุกส่วนต่างๆของชิ้นส่วนที่เป็นโลหะที่มีการหมุนอย่างเช่นตัวเม็ดลูกปืนนะครับเม็ดลูกปืนต้องหมุนไปมานะครับตัวเผานี่เหมือนกันมันก็จะขยับอยู่ข้างในนะครับตัวเม็ดลูกปืนเผาเนี่ยถ้าเป็นเผาตัวนอกเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่นะครับมันก็จะไปเคลือบต่างๆนะในเคลือบต่างๆของลูกปืนครับทำให้มีการลดการเสียดสีหรือว่าเสียดทานอะไรลงไปได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญมันก็จะยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์นั้นๆไปได้นะครับแต่มันจะมีข้อเสียคือถ้าเหล็กรัดยางหุ้มเผาเรามีความหลวมหรือว่ารัดไม่แน่นเนี่ยตัวจาระบีเนี่ยมันจะถูกดีดออกมาหรือว่าถูกกระจายออกมานะครับมันจะทำให้ปริมาณของจาระบีเนี่ยลดลงแล้วก็พอเราวิ่งในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังเนี่ยน้ำมันก็จะแทรกซึมเข้ามาได้นะมันก็จะทำความเสียหายให้กับตัวเผาของเราได้นะครับนี่คือเทคนิคนะครับในการรัดเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็รัดตัวเหล็กรัดยางหุ้มเผานะรัดให้แน่นเลยนะครับรัดให้แน่นแล้วก็ใช้ตัวค้อนนะพับมันเป็นทบนะเหมือนเราพับผ้านะครับแล้วก็ปิดมุมมันด้วยนะครับปิดมุมมันนะหนสุดท้ายก็คือใช้ครีมล็อกเนี่ยบิดเพื่อปิดมุมมันทำไมต้องปิดมุมนะครับเพราะว่ามันคมมากเวลาเราตัดใช้กรรไกรตัดเนี่ยมันจะทำให้เราได้รับบาดเจ็บนะฮะก็คือเป็นแผลได้นะครับหรือว่าคนที่ทำต่อจากเรานะหรือว่าคนที่ซ่อมรถต่อจากเราถ้าเกิดมือไปโดนเนี่ยอาจจะได้รับบาดเจ็บได้นะอันนี้ก็เซฟให้คนทำภายหลังด้วยนะก็อันนี้คือเป็นวิธีที่เราทำกันมานานแล้วนะครับก็คือพับแล้วก็พับปิดตัวที่เป็นคมของตัวเหล็กรัดยางหุ้มเผานะครับผม
าใครไม่สะดวกในการเปลี่ยนหัวเพลาขับนะครับมันก็มีหัวเพลาขับสำเร็จรูปนะครับหัวเพลาขับสำเร็จรูปมันก็คือเป็นหัวเพลาที่เขาเอาเพลาของเรานี่แหละครับไปรีบิวกลับมานะครับรีบิวกลับมาแล้วก็เอามาเทิร์นกันนะฮะอันนี้แล้วแต่ความสมัครใจนะฮะสมัครใจแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบเดิมๆของรถนะฮะแกนเพลาเดิมๆของเรานะฮะไม่มีการคดไม่มีการงอไม่มีการดัดนะก็ลองทำวิธีผมดูนะครับมันอาจจะเป็นวิธีที่ยุ่งยากนิดหนึ่งแต่ว่ามันก็จะทำให้เรามั่นใจได้นะครับว่าของมันเป็นของเรานะครับก็คือแกนเพลาเป็นของเรานะครับปลายลูกปืนเป็นของเราแต่ว่าหัวเพลาขับเนี่ยเป็นของใหม่ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนได้นะครับแต่ถ้าใครมีเงินเยอะนะฮะก็เปลี่ยนเพลาทั้งเส้นเลยก็ได้นะหรือว่าจะเบิกเพลาแท้ใหม่ทั้งเส้นเลยก็ได้นะครับก็ไม่ผิดนะครับใส่แบบง่ายๆนะแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาในการทำแบบผมนะครับแต่ถ้าใครคิดว่าวิธีการนี้มันเหมาะสมก็ลองพิจารณาดูนะครับที่เราเปลี่ยนเสร็จทั้งสองข้างนะเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในตัวของเกียร์นะครับเวลาเสียบเข้าไปในเกียร์เนี่ยต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าเฟืองมันจะค่อนข้างที่จะเป็นเฟืองหยาบนิดหนึ่งนะครับฉะนั้นเราจะต้องมีการใส่ให้มันตรงล็อกก่อนนะครับเพื่อจะทำการกระแทกหรือว่าดันเข้าไปนะครับเมื่อดันเข้าไปเสร็จเนี่ยเราก็จะทำการประกอบตัวอย่างอื่นเข้าไปนะครับฉะนั้นเวลาใส่เนี่ยต้องระมัดระวังเลยนะครับถ้ากระแทกไม่ดีเนี่ยจะทำให้ซีนได้รับความเสียหายได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะนำรถไปทดสอบวิ่งนะไปทดสอบเลี้ยวนะครับเนื่องจากรถคันนี้มีอาการเลี้ยวเสียงดังนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe นะแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะฮะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ผลิตคลิปออกมาใหม่ๆนะครับเจอกับผมได้ใหม่นะครับคลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะฮะอยากให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม